และมีวิดีโอเฮียนิน National Institute of Biologicals มั้งนอยดากันเห็นนะรูมตูร์เต้ยังมุขการันตีลงโดนนี่ไอ้เหี้ย main gate อันนี้มั้ง gate ตรงนั้นลูกค้าที่เห็นแล้วเนี่ยมั้งนะวิดีโอก็ลาคุณที่จะไล่ด้านสรีนี่ตัวมั้งละเองนี่ administrative block เต้ cafeteria guest house Chinese hostel ที่เต้ลำไปละมาเห็นออกมาcampus มุนเทนขัดที่หันเอ็นไตละมั้งนัวอัน building เต้เลียนโอ้วะระได้ไง laboratory block เห็นเตี้ยมั้งวิตากันนี่ NIB National Institute of Biologicals นอยดา building มั้งอันนี้ campus ที่ตุรุลุตุนวมพบไหมให้ที่จานัน building เทนขัดนั่นด่านนี้มั้งกับเองอุตตะวิลุตุกเฮียนักเก็มปัสซุงChinese hostel เนี่ยมั้งแต่เฮียนินเห็นอ่ะ guest house เต็มพวกเขาเพราะว่าเราจู Chinese hostel อะไรกันเห็นอ่ะจู room tour เต้นั่นตีหลังดอนนั่นนี่ไอ้เฮีย building นุ่งลำได้เฮีย entrance เนี่ยมั้งส่วนนี้ล็อบบี้อ่ะฮัลโหลเฮ้ยลำดิ่งละมาเนี่ยดิน help desk เรามาให้แฟนรีบูทไม่ก็ลุมบอกว่า lift ที่ผมเราว่า first floor อ่ะเห็นก็มั้งเดินโซดอนนั่นนี่ไอ้ first floor เนี่ยก็ตีเข็นแล้วแต่เรามั้งส่วนเฮ้ยได้เห็นรูม113ค่ะเราเอามานี่พอได้เฮ H113 ว่า hostel room number 113นี่เฮียจะไปกี่จีนเนี่ย NIB National Institute of Biologicals ค่ะเดี๋ยวมั้งลาไม่นึงก็ลาให้จะบินตากันลุดชินังไอ้เฮ room ชุงค่ะเราหนึ่งหาเล็บก็ป่ะ room เฮsingle ป้อนนี่เราว่า double ป้อนเรา triple bedded room ต้องไม่นี่ให้ได้ใจสนามผมว่าเราเทียมไม่เราเรียนคุมปทุมที่เรามาเรียนพิโลและ blanket เทียมแฝงว่าส่วนเฮ็ดหลายอย่างนี้ AC กระจุนที่แฝงนี่มันไล่จีมั่งเดี๋ยวรถผมจีส่วนหลายอย่างนี้แต่ก็มันเราด่าบอกว่าเฮียนินAC บ้ากับฮันแฟนปนีเอาบอกก็มั่งส่วนอินทีวีหินเราด่าทีวีหิชวดให้เล่มเลยแล้วว่าเซ็ตท็อปบ็อกซ์จะจมเวทครับถึงจุดนี้จนชาร์จเจอร์อย่างนั้นตัวที่พอยน์ที่วางขบไม่ยังบอกกันนะส่วนเตียงwardrobe steel wardrobe steel อะไรไม่ได้ปนีเอามั่งช่วงนี้ห้องชินิละเองพักข้าวเรานี่แฮงเกอร์พอชมเราว่ามาชมเราที่ต้องเพียนผู้อันบัดมีเล่มเล็กมาละเซเรนดัสบินเราบ่จนให้ใจฮีกันลุงราคานี้แต่ไม่อะจนบัดรูมฮีเอ็นเวลงบัดรูมปอยฮีติดเตะวอลคานี่แล้วว่าให้ที่ไม่เตะฮิชาวารมเวียกิจารันดาจนไอ้ไฟทะลุตุกเราใส่กุมอที่จะไฟทะเลเท่าว่าไปเล่นเว็บอาทิตย์เราด่าลงขโมยอาทิตย์ดังวักขะชมเลี้ยมเราว่าสาบนเตะประคัดเราด่าแบบบอกว่าจนบักจะเฮกิมานี่เฟชวัสเตะกันด่ามั่งรถสดังเตะโฮเทลดังอาจจะจนตัวเอลเตะเฮงการ์เดนเราด่าที่น่ะถูกไม่จนสติงครับอมเมียเรามั่งตัวเอลเราเก่งเราเพลจะบวยทักเดอร์ดอนตุยพอเห็นด่าเรามั่งตุยเลยนะตัวเราจะแค่ไล่พุ่นที่อันนั้นหลายไว้แล้วเอ็มเลยมาละติงเวลจูเนีย
bedsheet te pawh hi colorful thak khawp mai kha hetlai National Institute of Biologicals trainee hostel room tour chu ni mo sata cafeteria kan thi lei te pawh kan tilang velen chu hian hei corridor thui deuh te hi mo nia kalngai lawin tian dei hi ma kan kwal vek thei chuan hei hetlam hian cafeteria ma ta hian thil kan ei thi na mo so cafeteria luna ni sa ei cafeteria chung khania mo chuan hei tai te pasang hian so lai son ei tur ber kha do na tur lo am ta menu hian hetain soup te ma lai hi sweet ta mo chicken curry te hianin paratha chi te veg lampang paneer te hetain dal te matar pulao salad le papor te kha nia kan annual don ni cafeteria het lampang hit le min AC kha kadeu mo dengan yang tong ini ini ada tentua le min ada tentua halwa le ice cream dessert lai hun hi hei grass lawn ngata ngen man then ang stage de reu so National Institute of Biologicals di logo pa grasin and col chadap khop mai chon hei corridor kha tian wall phei rui mai ni an grass hi hring moi thatak kani July than ni mo shim shimin hei lai dòng dòng đèn giá na lần dàn về thùng môi khóc này breakfast ở hiện hình sandwich te bread butter jam te paratha upma cornflakes sweet dalia doi niang so lai so nin thim pui le chak NIB zirla yang chi turin wang mai ni Kati nung kaniro se